สวัสดีครับพี่พีดีชาแนลครับวันนี้ครับผมมีตำนานแผ่นรองเมาส์มาแนะนำเพื่อนๆครับคือถ้าเกิดเราย้อนไปเมื่อประมาณ15-16 ปีก่อนนะครับเจ้า QCK Heavy ครับเขาเพิ่งวางขายนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังแข่งเกมอยู่คือผมเคยเป็นโปรเพลเยอร์นะครับเคยแข่งเกมเคยไปแข่งในงานออฟไลน์ด้วยนะครับก็นั่นแหละผมใช้เจ้า Heavy ตัวนี้นะครับแล้วก็ในปี2026เนี่ยเจ้า Heavy ยังมีวางขายอยู่นะครับแต่ก็จะมีการปรับปรุงบางอย่างนะครับที่แตกต่างจากเมื่อ15-16 ปีก่อนนะครับคลิปวันนี้ผมจะเอาแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มาเล่าให้ฟังว่าในปี2026มันยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาเล่าเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมพอสมควรนะครับไปรู้จักเจ้า Heavy ตัวนี้กันผมต้องบอกก่อนนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับผมซื้อเองรีวิวเองอยากจะทำรีวิวเองนะครับอยากจะเอาของดีมาบอกต่อพูดงี้ดีกว่าเพราะว่าฉะนั้นคลิปนี้ผมไม่ได้ตังอะไรเลยนะครับก็เนี่ยครับตัวกล่อง Heavy นะครับซึ่งเขาจะมี3ไซส์นะครับมีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์เป็นเดสแมทเป็นแผ่นปูโตนะครับซึ่งไซส์นะครับก็อยู่ที่450คูณ400มิลนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแผ่นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับเพราะว่าพื้นฐานของแผ่นรองเมาส์ในยุคใหม่มันจะอยู่ที่420มิลนะครับอันนี้อยู่ที่400มิลก็จะมีความแคบหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับผมรู้สึกว่ายังมีพื้นที่ให้วาดตัวเมาส์อยู่ครับแผ่นตัวเนี้ยมันจะถูกม้วนออกมาจากกล่องนะครับพอเอาออกมาเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงให้ตัวแผ่นมันคลายนะครับผมคิดว่าประมาณ2วันนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเป็นแผ่นที่มีกลิ่นนะครับกลิ่นค่อนข้างแรงเหมือนกันอันนี้ผมเอาออกมาวางประมาณ7วันแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับซึ่งก็ต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรกว่ากลิ่นมันจะหายไปนะครับเนื้อผ้าของ Heavy เนี่ยเป็นผ้าที่ทอละเอียดมากๆนะครับตัวเส้นได้เนี่ยมีความถี่แล้วก็ละเอียดมากๆนะครับแล้วก็เอามือลูบนะครับสัมผัสได้ถึงความเรียบเนียนนะครับไม่ได้รู้สึกถึง texture สากอะไรนะครับผิวเนี่ยเป็นผิวเรียบนะครับแล้วก็จุดเด่นสำคัญของคำว่า heavy มันคือหนักนะแผ่นตัวนี้ครับมีความหนาที่หนามากๆนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญเลยหนาประมาณ6มิลนะครับแล้วก็เขาจะเหมือนเป็นผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นยางหรือเป็นโฟมอะไรเนี่ยแหละนะครับซึ่งเวลาเอานิ้วกดไปเนี่ยความนุ่มผมให้อยู่ที่ระดับซอฟต์นะครับยังพอกดแล้วจมได้อยู่แต่ด้วยความที่แผ่นมันหนาเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลากดลงไปมันจมก็จริงแต่มันไม่ได้จมมากนะครับตัวยางเนี่ยมีความแน่นพอสมควรนะครับอยู่ที่ประมาณซอฟต์นั่นแหละนะครับแล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นเมื่อก่อนที่ผมใช้นะครับมันจะเป็นโลโก้ของ Steel Series แล้วก็มีความหนึบพอสมควรครับยางตัวเนี้ยดีมากๆนะครับหนึบกับโต๊ะมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เหนียวเกินไปนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับเวลาวางไว้บนโต๊ะมันก็จะไม่เลื่อนไม่เคลื่อนนะครับเรื่องของขอบเนี่ยด้วยความที่แผ่นตัวเนี่ยเขาจะไม่มีการเย็บนะครับเขาจะใช้วิธีในการอัดความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณ3ปีอัพมันมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ตัวผ้ากับตัวยางมันจะหลุดจากกันเพราะว่าเหมือนเขาใช้วิธีในการอัดความร้อนใช้วิธีในการติดกาวธรรมดานะครับไม่ได้มีการเย็บเพราะฉะนั้นความคงทนมันก็อาจจะสู้ไม่เท่าพวกแผ่นที่มันมีการเย็บมานะครับแต่อันเนี้ยมันก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งสำหรับ Steel Series นะครับที่ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นจริงๆไม่ได้รู้สึกถึงความระคายเคืองอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีขอบให้ระคายเคืองนั่นแหละแต่มันก็อาจจะไม่ทนแค่นั้นแหละเรื่องของความเร็วครับเจ้า Heavy ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแผ่นสายคอนโทรลนะครับลองดูภาพเปรียบเทียบที่ผมได้ทำไว้นะครับเปรียบเทียบกับ Saturn Pro Edison Zero นะครับแล้วก็ตัว QCK ตัว Performance ที่เป็นตัวคอนโทรลนะครับซึ่งเจ้า Heavy เนี่ยมีความคล้ายกับ Saturn Pro พอสมควรนะครับก็เป็นแผ่นช้าๆหน่อยนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับ0 ถึง 10นะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ 3.5 แล้วกัน 3.5 เต็ม 10นะครับความเร็วประมาณ 3.5 คือมันเป็นคอนโทรลที่ควบคุมได้ง่ายผมรู้สึกว่าเหมาะกับเกมแนว Tactical Shooter พวก CS2 Valorant นะครับแล้วก็สมัยก่อนผมจะเล่นเป็น Sudden Attack นะครับก็ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าเหมาะกับ Tactical Shooter พวกยิงแท็บๆนะครับแล้วก็ความรู้สึกตอนที่ผมเอาไปเล่นพวกแนว Tagging พวกเคลื่อนไหวเมาส์ไวๆอย่าง Over 2ที่ผมเล่นประจำนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวแผ่นมันจะหนืดอะไรเลยนะครับแรงสถิตเริ่มต้นผมรู้สึกว่าน้อยนะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถสตาร์ตตัวเมาส์จาก0ไป100สามารถเคลื่อนตัวเมาส์ได้ไวนะครับไม่มีอาการหนืดของตัวผ้าไม่มีอาการหนืดของแผ่นของเมาส์ครับแล้วก็ด้วยความที่ความนุ่มแบบซอฟต์นะครับแล้วก็มีความหนาพอสมควรรู้สึกว่าเป็นแผ่นที่ไม่จมนะครับกดแรงๆตัวเมาส์ไม่จมนะครับพาร์ทสำคัญที่ผมอยากแชร์ครับในปี2026นี้เจ้า Heavy ยังน่าใช้อยู่ไหมข้อแรกครับด้วยความหนาประมาณ6มิลของเขาเวลาเราวางไว้กับโต๊ะของเราโต๊ะของเรามันจะมีบางครั้งที่มันจะแบบมีความไม่เรียบไม่สม่ำเสมอถ้าเกิดเราใช้แผ่นรองเมาส์บางๆเราอาจจะสัมผัสได้ถึงจุดนั้นว่าโต๊ะมันมีรอยสะดุดโต๊ะมันไม่มีความเรียบแต่พอเราใช้แผ่นรองเมาส์หนาๆนะครับผมรู้สึกว่าเวลาวางไปแล้วเราจะรู้สึกสมูทจะรู้สึกเรียบเนียนมากๆนะครับ
ความหนาตรงเนี้ยมันจะช่วยซัพพอร์ตบางครั้งที่เวลาโต๊ะเรามันมีอะไรสะดุดนะครับเวลาเราใช้แผ่นรองเมาส์หนาๆเราจะไม่รู้สึกถึงจุดนั้นข้อ2ครับความเร็วประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นความเร็วที่สามารถใช้งานได้ง่ายไม่เร็วจนเกินไปแล้วก็ไม่ช้าจนรู้สึกหนืดนะครับความเร็วประมาณนี้ผมรู้สึกว่าสมดุลดีแล้วก็ใช้งานง่ายดีข้อ3นะครับถึงแม้แผ่นรองเมาส์ตัวนี้จะ15 ปีอัพแล้วแต่ก็ยังมีโปรเพลเยอร์ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับข้อมูลนี้ครับเป็นข้อมูลจาก Pro Setting นะครับซึ่งเขาก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับข้อมูลมันอาจจะแบบไม่ได้ล่าสุดแต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วกันนะครับอย่าง CS2 ครับอันดับ1เลยคือ QCK Heavy นะครับเอาจริงๆนะครับข้อมูลอันเนี้ยผมก็แปลกใจพอสมควรนะครับเพราะว่า CS2 เนี่ยส่วนมากโปรเพลเยอร์ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆอยู่ใช่ไหมแล้วก็พวกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเกมมิ่งเกียร์บ่อยๆซึ่งเขาก็คงเคยใช้เจ้า Heavy มาก่อนแล้วเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันยังดีอยู่เขาก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับเจ้า Heavy เนี่ยมันชนะแผ่นรองเมาส์รุ่นใหม่ๆหมดเลยนะชนะ Zero ชนะเจ้า Waxy PA นะครับซึ่งก็อันนี้น่าสนใจเหมือนกันข้อมูลนี้ Overwatch ครับ Heavy ติดอันดับ4ครับก็แปลกใจพอสมควรเพราะว่า Overwatch เป็นเกมที่ต้องเคลื่อนไหวเมาส์ไวๆเนอะแต่ Heavy ก็ยังใช้ได้อยู่นะ Rainbow Six Siege ครับ Heavy อันดับ4ครับแล้วก็ Valorant นะครับเกมในยุคใหม่ครับ Heavy ก็ยังติดอันดับ5ครับอันนี้แปลกใจพอสมควรข้อ4ครับเรื่องของราคาครับอันนี้เป็นราคาที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับเวอร์ชัน L เนี่ยที่อยู่ในมือผมเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,090 ผมก็ใช้โค้ดนะก็ได้อยู่ที่ประมาณ800นิดๆนะครับซึ่ง800นิดๆแต่ได้สินค้าประมาณนี้สำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแล้วก็อันนี้เชียร์ส่วนตัวถ้าคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนไม่รู้จักมาก่อนก็อยากให้ลองครับ800เป็นเงินที่น่าลงทุนนะครับกับแผ่นที่มีคุณภาพประมาณนี้ข้อเสียครับอย่างที่บอกไปมันเป็นแผ่นที่เทคโนโลยีค่อนข้างเก่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกลิ่นเนี่ยเหม็นแน่นอนนะครับแต่ก็อาศัยระยะเวลานะครับมันก็จะค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความม้วนนี่แหละที่เขาถูกม้วนมาเนอะแล้วก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการคลายให้ตัวแผ่นมันเรียบสม่ำเสมอนะครับก็อาจจะประมาณ 2-3 วันนะครับนั่นแหละครับเหมือนชื่อคลิปครับตำนานมันก็ยังคงเป็นตำนานนะครับในปี 2026 ผมขอฟันธงว่า QCK Heavy ยังน่าใช้อยู่แล้วก็ถ้าใครไม่รู้จักไม่เคยใช้ผมเชียร์ให้ลองนะครับคืออาจจะไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้แต่ให้ดูข้อมูลที่ทาง Pro Setting เขารวบรวมไว้นะครับหลายๆเกมที่กล่าวมานะครับเขายังมี QCK Heavy ติดอันดับอยู่นะครับถึงแม้ในยุคนี้จะมีแผ่นรองเมาส์เป็นร้อยๆแบรนด์นะครับเป็นพันๆแผ่นนะครับแต่ QCK Heavy ก็ยังยืนหนึ่งในปี 2026 นี้ครับ